หลังปีใหม่เพื่อนๆก็คงจะเดินทางกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับแต่โอ้โหบางคนก็บ่นเลยกระเป๋าเบาเลยครับผมยังเบาเลยครับขนาดอยู่บ้านเฉยๆยังกระเป๋าเบาเลยครับ อยู่บ้านเฉยๆไม่ขนาดไม่ได้ไปหาญาติพี่น้องที่ไหนนะครับมีแต่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาที่บ้านนะยังหมด5-6 พันเลยครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆล่ะครับที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยค่าใช้จ่ายผมว่าน่าจะ10,000ไม่อยู่หรอกครับน่าจะ10,000 กว่าเท่านั้นนะที่เดินทางไปต่างจังหวัดกันนะครับเพื่อนๆโอ้ผมนี่ครับอยู่บ้านเฉยๆหมด5,000เลยครับ5,000 ถึง 6,000 บาทนะฮะเนี่ยทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายแพงนะครับเฉพาะค่าน้ำมันเดินทางก็จะ10,000กันแล้วมั้งครับไปต่างจังหวัดนะ เพื่อนๆหมดกันเท่าไหร่ครับ